นู่นเลยแล้วบุ้ยตายแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี้ไกลมากกับพี่น้องชาวไทยโดนทำมั่งไงล่ะเลือดก็เท่ากันแล้วอ้าวเลือดก็เท่ากันแล้วโอ้ยไม่โดนโอ้ยโดนมากโอ้ดีแล้วครับพี่น้องนี่ตันนะครับ5%เป็นไงล่ะตาไปนู่นเลยชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตชาร์จแบตแบตเตอรี่ต่ำเก๋เข้าแล้วเป็นไงเอ้ยตำเกาเหรอก็ติดแล้วได้เลยมันจะจัดการให้จ้าเนาะเย่จัดการมันได้แล้วโดยมั่งเป็นไงล่ะว่าแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นตัวนี้เสร็จก็จบเลยเข้ามามันอาจจะสั้นนิดนึงนะคะแต่ก็เพื่อความของท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะใครจะแพ้ใครจะชนะว่าทำไมว่าอะไรมันทิ่มได้แท้เข็มกัดที่จริงเลยก็ระยะถูกต้องยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบาย